ใส่มาเที่ยงนะ ซันเกอร์ซันเกอร์เอาไปหน่อยบอกลืมไปสินซื้อกระดาษมาเบาๆน่าจะเสร็จแล้วล้างเอาอย่างนี้ไว้ขนาด4 ถุงก็ยังได้อยู่ไม่เยอะขายแค่3เดี๋ยวลูกค้าคอมเมนต์ได้ไหมแค่นี้ทีทำ
บอกว่าเดี๋ยวเขามาส่งใช่ไหมตัวเล็กกว่าสาวโดนมือมึงไม่โดนหรออยากค่ะนี่นี่อ่ะอร่อยคงอะไรมันลูกตั้งใจถูกตั้งใจแล้วหั่นเลย ไม่ต้องหั่นแกน่ะขายไปมาเที่ยงเนาะพรุ่งนี้มา11 โมงเอาไว้จ้ะ62 ล้านจ้า6 7ไปจ้าซันเกอร์ซันปายขับไรเห็นทำไมเนี่ยผมทำเป็น2 ถ้วย
ยังไม่ได้ไม่กด ไม่ยากไหมไปเด้อของขันแล้ว เบอร์14เบอร์16ได้แล้วนะคะ ได้แล้วเอาอีกด้วย สั่งโต๊ะด้านหน้าได้เลยค่ะพี่สั่งโต๊ะด้านหน้า120เอาทำไมสั่งโต๊ะด้านหน้าได้เลย มันเป็นคิว ใช่สั่งโต๊ะด้านหน้าได้เลยสั่งโต๊ะด้านหน้าได้เลยสั่งโต๊ะด้านหน้าได้เลยนะคะ จะบอกว่าเอาทำที่เส้นแล้วทำไมอ่ะ ไหนนะมั้ง เอาใครไปก่อนค่ะเอาย่าถ้ามันไปที่ไปจ่ายเอาเขาเอาลงให้สั่งโต๊ะด้านหน้าได้เลยนะคะสั่งโต๊ะด้านหน้าได้เลยค่ะสั่งโต๊ะอันนี้นะ เอาละครับไปข่าวใส่ถ้วยแล้วก็ไปข่าวใส่ เอาได้โต๊ะด้านหน้าค่ะ Thai people like grilled, very spicy snacks. Even me, I cannot eat spicy. หน่อไม้ไหมคะ ต้องจัด